ผู้ให้บริการ 30 บาทรักษาทุกที่ฟังคลิปนี้นะคะจากสปสช.ค่ะหน่วยบริการนะคะที่ให้บริการนวัตกรรม 30 บาทรักษาทุกที่ที่เป็นร้านยาหรือว่าคลินิกเอกชนที่เข้าร่วมกับสปสช.นะคะหากมีประชาชนมาใช้สิทธิ์ค่ะให้ท่านเลือกวิธีการยืนยันตัวตนของประชาชนได้แค่วิธีเดียวเท่านั้นนะคะเลือกแค่วิธีเดียวเท่านั้นค่ะย้ำค่ะวิธีการนะคะก็คือหากประชาชน walk in เข้ามานะคะให้ท่านสแกนใบหน้า FVS นะคะในการยืนยันตัวตนของประชาชนแต่ถ้าหากไม่สามารถที่สแกนใบหน้าได้นะคะเช่นกรณีที่ประชาชนอายุน้อยกว่า15 ปีขึ้นไปหรือว่าอายุ60 ปีขึ้นไปค่ะให้ท่านนะคะลงทะเบียนผ่าน Line OA ของสปสช.ค่ะหลังจากนั้นก็ยืนยันตัวตนได้เลยค่ะกรณีที่ประชาชนนะคะจองสิทธิ์มาผ่าน Line OA ของสปสช.ให้ท่านใช้ QR code นะคะในการยืนยันตัวตนค่ะโดยไม่ต้องสแกนใบหน้า FVS ซ้ำแล้วนะคะและหากมีข้อมูลติดต่อสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรหาเจ้าหน้าที่สปสช.ได้ที่สายด่วน1330และกด5ค่ะ